มันก็กำลังยัดลูกหนูยกมือไหว้มันไม่รู้จะทำยังไงโอ้เป็นยังล่ะเป็นยังเรียนง่ายใจไปแล้วเป็นนี่หายเขาเป็นยังนี่เขาเป็นยังพอลูกก็สั่น เขาคือมายิ่งหันหลังไปตายโอ้ยมันต้องขอโทษไม่ต้องคุยกับตัวที่ทำไหนมึงหนูเรียนนี้ใจไปไม่ได้พูดเลยอ่ะแล้วเด็กเขาหลับอยู่ใช่ไหมเด็กนอนหลับมันไม่พูดขนาดหนูตกใจกูเข้ามาแล้วมันก็เอาเท้าอ่ะถีบกระจกอ่ะแล้วมันก็จะเข้าไปพอมันยิงประตูแล้วคิดว่ามันจะเข้าไปแล้วก็เลยวิ่งไปแอบอยู่หลังครัวแต่ว่ามันคือมันตกใจทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะบอกน้องที่เขาอยู่เข้ามาอย่าง